สนับสนุนโดย OR เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกันมีรายงานว่าเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2569 ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ในเมืองแดจอนทางภาคกลางของประเทศเกาหลีใต้ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย 50 คนรวมถึงบาดเจ็บสาหัส 35 คนที่ประเทศเกาหลีใต้หนังสือพิมพ์ The Korea Herald รายงานโดยอ้างเจ้าหน้าที่ดับเพลิงท้องถิ่นระบุว่าเพลิงไหม้เกิดขึ้นที่โรงงานในเขตมุนพยองดงหลังจากเพลิงไหม้เริ่มขึ้นไม่นานเจ้าหน้าที่ได้ยกระดับการรับมือเหตุฉุกเฉินเป็นระดับ 2 โดยระดมกำลังจากสถานีดับเพลิงใกล้เคียงมีการส่งรถดับเพลิงอย่างน้อย 46 คันและเจ้าหน้าที่ 115 นายเข้าควบคุมเพลิงเจ้าหน้าที่กู้ภัยยังคงพยายามควบคุมเพลิงและประเมินความเสียหายในที่เกิดเหตุยังไม่ทราบสาเหตุของเพลิงไหม้ในครั้งนี้ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและความปลอดภัยเกาหลีออกคำสั่งฉุกเฉินให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องระดมทรัพยากรทั้งหมดพร้อมเน้นย้ำให้ป้องกันอุบัติเหตุต่อเจ้าหน้าที่ให้ตำรวจควบคุมพื้นที่เกิดเหตุอย่างเข้มงวดซึ่งเมื่อเวลา 14 นาฬิกาที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้누가 알아주지 않아도 꽃꽃이 체조를 연습해 대회에도 출전했는데요. 세계 최고령 체조 선수로 기네스북에 등재된 Guys, may sunog. Dito ang lakas. Lapit pa naman sa amin. Grabe. Dito yan sa Munpyeongdong. Hello. 20 trucks ang dumating daw. Hindi pa namamatay. May sunog pa rin.